เรียบร้อยและน่าจะเป็นคันสุดท้ายในรุ่นนี้แล้วหมายเลข 99 คุณอุดมศักดิ์แซ่ลีสุดตีนไทยแลนด์แอนด์ไบค์โบรสโอ้โหคันนี้ครับผมอยากให้ดูฮะเดือดผมอยากดู Velocity Stack นะครับที่ตั้งอยู่นะปากท่อเปือยนะครับโชคหน้านี่โอ้ยอันนี้ผมบอกได้เลยฮะโครงนี้วีลอดครับผมแน่นอนใช่หรือเปล่าฮะน่าจะใช่ฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวก่อนนะครับขอมันมุมมองมันไม่ได้นะฮะแต่ว่ารถคันนี้เป็นซอฟเทลนะครับอุ้ยวีลอดแน่นอนผมว่าวีลอดคันนี้วีลอดครับผมคันนี้นี่เซตมาเพื่อทำการแข่งขันโดยเฉพาะคันนี้น่าจะวีลอดครับคันนี้น่าจะวีลอดครับดูจากลักษณะโชคหลังนะครับดูจากเลกขององศาของโชคหน้านะฮะเครื่องยนต์ขยี้ออกครับขยี้ออกไม่เนียนเท่าไหร่เลี้ยงออกไปอ่ะโอ้มีอะไรหลุดฮะครับหลุดคันเกียร์ครับโอ้โหเสียใจเลยฮะคันเกียร์หลุดฮะโอ้โหปิดแท็กก่อนนะครับคันเกียร์น่าจะหลุดฮะตบงัดเลยกระเด็นหลุดไปเลยฮะแหมขึ้นเลยฮะแบบนี้ขึ้นเลยฮะเสียดายเลยฮะกำลังขยี้รอบออกไปกำลังดีเลยตบขาตัวเองเลยฮะไม่เป็นไรฮะยังมีรัน2รัน3ให้ได้แก้ตัวนะครับเนื่องจากรถอันนี้เนี่ยผมจะอธิบายอย่างนี้ครับปกติเนี่ยรถลักษณะนี้ของ Harley เนี่ยคือตัวเกียร์เนี่ยเขาจะโยงไว้เป็น forward shift เพื่อให้ขายืดมันยืดทีนี้พอเวลาจะเปลี่ยนมาเป็น mid shift หรือว่านั่งแบบมอเตอร์ไซค์ธรรมดาเนี่ยมันจะต้องก็เรียกว่ามันจะต้องการมีการโยงเกียร์กันวุ่นวายนิดหน่อยนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้นะฮะเป็นข้อผิดพลาดเมื่อกี้นะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็บอกเลยว่าเมื่อกี้ท่าพี่เขาสับเกียร์นี่โอ้โหผมบอกตรงฮะลอสซี่อายนะแน่นอน